ต่อไปเราจะเริ่มทำการทดลองที่ความถี่ 1,400 เฮิร์ตซ์นะครับโดยการปรับฟังก์ชันเจนที่ความถี่ 1,400 เฮิร์ตซ์จากนั้นก็ทำการทดลองเหมือนกับ2ความถี่แรกนะครับโดยการเลื่อนปลายท่อเพื่อหาตำแหน่งที่เสียงดัง3ตำแหน่งนะครับอันนี้เป็นการหาตำแหน่งที่1ที่ความถี่ 1,400 เฮิร์ตซ์นะครับลักษณะก็เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งการที่เกิดเสียงดังตำแหน่งที่2นะครับเมื่อเลื่อนต่อนะครับเสียงก็จะลดลงนะครับเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอีกทีนะครับแล้วก็จะเกิดจุดเสียงดังตำแหน่งที่3นะครับอันนี้เป็นตำแหน่งเสียงดังตำแหน่งที่3นะครับจากนั้นเราก็จะทำการทดลองซ้ำนะครับต่อไปเป็นรอบที่2ที่ความถี่ 1,400 เฮิร์ตซ์นะครับจุดนี้เป็นจุดที่เกิดเสียงดังตำแหน่งที่1ที่ความถี่ 1,400 เฮิร์ตซ์นะครับอันนี้ก็จะเกิดตำแหน่งที่2นะครับเมื่อเลื่อนต่อไปนะครับเราก็จะพบตำแหน่งที่3นะครับอันนี้เป็นตำแหน่งเสียงดังตำแหน่งที่3นะครับที่ความถี่ 1,400 เฮิร์ตซ์ต่อไปเราจะทดลองซ้ำอีกครั้งนะครับเป็นครั้งสุดท้ายที่ความถี่ 1,400 เฮิร์ตซ์นะครับจุดนี้เป็นจุดที่เกิดเสียงดังตำแหน่งที่1นะครับจุดนี้ก็จะเกิดเสียงดังตำแหน่งที่2นะครับและเมื่อเลื่อนต่อไปนะครับเสียงก็จะเบาลงแล้วก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับแล้วก็จะเกิดจุดเสียงดังตำแหน่งที่3นะครับ